วันที่ 10 มิถุนายน 2567 คลิปนี้ขอแจ้งเตือนให้กับพ่อแม่พี่น้องบริเวณใกล้แนวร่องมรสุมและฝั่งรับลมมรสุมที่เสี่ยงฝนตกหนักถึงหนักมากอาจส่งผลทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากซึ่งคาดว่าจะส่งผลกระทบ 2 วันติดโดยจะเป็นพื้นที่ใดจังหวัดใดกันบ้างและลักษณะอากาศตลอดทั้งสัปดาห์นี้ไปจนถึงสัปดาห์หน้าจะเป็นเช่นไรยังคงมีฝนฟ้าคะนองและมีฝนตกหนักในบริเวณพื้นที่ใด